ไว้ที่สงสารทำใหม่ๆเลยนะคะเข้ามาดูก่อนได้นะคะก่อนได้นะคะที่ซื้อกลางวันอ่ะที่ถือถุงทองอะไรก็คือน้ำพริกไม่ได้เนาะน้ำตาลในเลือดจะมีน้ำตาลในเลือดความดันน้ำตาลในเลือดก็อาจจะมีความดันในเลือดความดันรายการนึงว่าเบาลงหน่อยว่ามารับได้ คุณสาวเขาบอกตรงข้าวกับร้านสวยใช่ไหมจริงเดี๋ยวเราบางทีก็เกี่ยวแขวกเลย อะไรดีครับผม ทีนี้อยากหากระเป๋า มี